ต้อนรับเข้าสู่ช่องของจิงเบบี้จิงโกะนะคะวันนี้เรามาพร้อมกับคลิปแต่งหน้าทำผมลุคใหม่จริงๆลุคนี้เนี่ยถ้าใครเห็นก็อาจจะคุ้นๆเพราะว่าจิงอัพลุคนี้ไปนะคะตอนแรกไม่ได้อัดเมคอัพทูทอเรียลไว้เลยแต่ว่าคนดูก็คือเม้นแบบว่ามันสำคัญต่อชีวิตหนูมากอะไรเงี้ยจิงก็เลยโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาทำ how to ลุคนี้กันแต่ว่าเพื่อให้มีตัวเลือกหลากหลายในการแต่งตัวให้ทุกคนนะคะจิงก็เลยทำเวอร์ชันอันนี้เป็น all black เพราะว่าลุคนั้นเนี่ยจิงทำเป็นผูกโบสีขาวใส่ชุดสีขาวเนาะวันนี้เราก็มาเป็นเมคอัพลุคเดียวกันแต่ว่าผูกโบสีดำแต่งตัวสีดำจริงๆลุคเนี้ยตอนแต่งตัวเป็นแบบ all white เนี่ยมันจะดูแบบ soft girl มากพอแต่ง all black ก็จะมีความกอธิกนิดนึงจะเป็นลุคชมพูแดงๆที่ทุกคนสามารถแต่งตามกันได้นะคะเพราะว่ามันไม่ได้คูลโทนเป็นสีม่วงหรือว่าเป็นโทนแดงส้มอะไรอย่างนี้เอาเป็นว่าไม่รอช้านะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยทุกคนสารภาพว่าจิงเพิ่งลงเครื่องมานะคะหน้ามันเลยอาจจะดูยมๆหน่อยแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาแปลงโฉมกันอันนี้จิงเพิ่งล้างหน้าแล้วก็ยังไม่ได้ทาอะไรนะคะก่อนจิงขึ้นเครื่องอะสิวยังไม่ได้ขึ้นเลยนะแต่ว่าเหมือนพอขึ้นเครื่องแล้วก็ใส่แมสด้วยอะไรเงี้ยบางทีมันก็สิวใดๆมันก็แบบปะทุได้พอถึงบ้านจิงก็เลยแอบกดสิวไปนะคะมันก็เลยจะมีรอยแดงๆนิดนึงแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาใช้โทนเนอร์กันจิงก็จะใช้เป็นโทนเนอร์ชาเขียวตัวนี้นะคะถ้าใครเป็นคนผิวมันเป็นสิวแล้วก็อยากลองใช้โทนเนอร์แนะนำเป็นตัวนี้นะตัวนี้เป็นโทนเนอร์ที่แบบเหมาะสำหรับผิวมันมากๆแล้วก็เขาจะช่วยปลอบประโลมผิวช่วยลดสิวด้วยอันนี้เป็นแบรนด์เกาหลีที่คนไทยอาจจะยังไม่คุ้นแต่จริงๆในต่างประเทศใน TikTok อะไรเงี้ยคนรีวิวแบรนด์นี้เยอะเหมือนกันนะคะอันนี้เขาชื่อว่าแบรนด์ Eat and Tree ใครจะใช้กับสำลีก็ได้นะคะแต่ว่าจริงจะชอบใช้กับมือมากกว่านี่นะคะสีโทนเนอร์เขาจะเป็นอย่างนี้จริงๆที่เกาหลีเขาก็มีเทคนิคเลเยอร์โทนเนอร์หลายๆชั้นอะไรเงี้ยจริงๆช่วงนี้จริงก็เลเยอร์โทนเนอร์เหมือนกันเวลาใช้โทนเนอร์อาจจะใช้สัก3 ถึง 4เลเยอร์ตัวนี้พอทาไปแล้วผิวรู้สึกแบบสดชื่นมากนี่นะทุกคนคือเนื้อเขาซึมไวมากแล้วก็ตัวเนี้ยจริงใช้ที่ไทยคือผิวแบบไม่ค่อยมันเลยเวลาแต่งหน้าอย่างงี้เมคอัพก็ติดทนด้วยเขาจะมีส่วนผสมหลักเป็นชาเขียวจากเจจูนะคะคือแบรนด์เนี้ยเขาจะเป็นแบรนด์แบบวีแกนอีโคเฟรนลี่ครูริตี้ฟรีนะคะไม่ทดลองกับสัตว์อันนี้แบบสดชื่นมากจริงใครผิวมันเป็นสิวแนะนำให้ลองเสร็จแล้วจะทากันแดดเขาด้วยนะคะตัวนี้เป็นกันแดดที่จริงใช้ช่วงนี้แบบแทบทุกวันเลยคือเขาจะเป็นกันแดดที่มีไฮยา8 ชนิดนะทุกคนเป็นกันแดดที่ทาแล้วผิวดูฉ่ำเดี๋ยวจริงจะทาให้ดูเขาเป็นกันแดดเนื้อ watery gel นะคะคือทาไปแป๊บเดียวเนี่ยจะซึมเข้าผิวแล้วก็ไม่ได้หนักผิวอะไรเลยนี่หายไปเลยนี่ก็คือทดลองมาแล้วว่าใช้ที่เกาหลีก็รอดใช้ที่ไทยก็รอดนะคะคือเนื้อเขาไม่หนักผิวเลยอารมณ์เหมือนแบบเนื้อเจลอะไรเงี้ยแล้วด้วยความที่มีไฮยาด้วยอะทาไปแล้วผิวชุ่มชื้นมากผิวก็ดูฉ่ำด้วยทุกคนดูดิมันไม่ได้แบบทำให้ผิวมันอะไรนะมันทำให้ผิวดูฉ่ำทุกคนโกลว์มากตัวนี้เป็นกันแดดที่ชาวต่างชาติรีวิวใน TikTok เยอะมากนะคะเพราะว่าเขาเป็นกันแดดที่เนื้อบางเบาซึมไวผิวโกลว์แล้วก็ไม่ทำให้หน้าขาววอกนะคะจะไม่มีคราบขาวใดๆทิ้งไว้เป็นอีกหนึ่งกันแดดที่จริงชอบช่วงนี้มากนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจริงจะใช้คูชั่นผิวโกลว์แล้วจริงก็อยากให้เบสผิวมันดูโกลว์ด้วยตัวนี้ก็คือแบบดีแนะนำจริงไม่แน่ใจว่าจริงโพสต์คลิปนี้ก่อนหรือหลัง give away นะคะแต่ว่าจริงมีแจกกันแดดตัวนี้ด้วยใครที่เป็นผู้โชคดีจริงก็ยินดีด้วยนะคะเพราะว่าเขาใช้ดีมากนี่เลย2ตัวนี้เลิศมากมาลงงานผิวนะคะจริงจะแต้มคุชชั่นบริเวณหน้าแก้มอย่างนี้ก่อนแล้วค่อยๆเกลี่ยนะคะเดี๋ยวยังไงจริงก็จะลงแป้งอยู่แล้วฉะนั้นเบสผิวเนี่ยจริงจะชอบให้มันโกลว์เข้าไว้นะคะเพราะว่าพอผ่านไประหว่างวันเนี่ยผิวมันจะได้ค่อยๆดูโกลว์สวยเป็นธรรมชาติแล้วตอนจริงอยู่ไทยใช้ตัวนี้ผิวก็ไม่ได้มันเยอะมาเลยนะคะเพราะว่าจริงก็เซ็ตแป้งด้วยแล้วก็อย่างเมื่อกี้ที่ใช้โทนเนอร์เนี่ยคือโทนเนอร์มันช่วยคุมมันผิวก็โอเคมากๆนี่นะทุกคนผิวแบบโกลเวอร์มากคือปกติคูชั่นเนี้ยมันก็ค่อนข้างจะโกลประมาณนึงอยู่แล้วแต่ว่าเวลาจริงใช้คู่กับกันแดดของ Each and Tree คือผิวมันจะแบบเหมือนนอนมา12 ชั่วโมงอะเสร็จแล้วจะเซ็ตแป้งนะคะจริงก็คือเปลี่ยนแป้งแคนเมคไปเรื่อยนะจริงใช้ตั้งแต่เบอร์1เบอร์2แล้วก็อันนี้เป็นเบอร์ใหม่เบอร์3แล้วความเห็นส่วนตัวก็คือเบอร์1เขาเนี่ยมันเหมาะกับผิวขาวอมชมพูมันมีความแบบโทนอัพผิวประมาณนึงเบอร์2เนี่ยจะมีความอมชมพูแล้วก็เบอร์ใหม่ล่าสุดอันเนี้ยเหมาะกับผิวอมเหลืองมากกว่าจริงจะถนัดใช้เป็นพวกแป้งคอมแพคมากกว่านะคะอันนี้เวลาเราลงแป้งไปเนี่ยบางทีรอยใดๆก็คือยังเห็นอยู่เดี๋ยวจริงค่อยใช้คอนซีลเลอร์กบทับอีกทีหนึ่งเสร็จแล้วจะปัดขนคิ้วนะคะวิธีปัดขนคิ้วให้มันดูเป็นธรรมชาติก็คือเนื้อมาสคาร่าคิ้วมันต้องทั่วถึงทุกเส้นขนของคิ้วนะคะแล้วถ้ามันดูเป็นก้อนอะไรอย่างนี้เราก็ใช้แปรงคิ้วหวีขนเบาๆพ
พอขนคิ้วอ่อนแล้วเราก็ดูเป็นสาวบอบบางดูซอฟต์ดูไม่ดุเสร็จแล้วเพื่อให้เราดูเหมือนเราแต่งหน้าไปได้เยอะแล้วจิงก็จะลงบลัชก่อนนะคะจิงจะใช้เป็น 3CE Mono Pink ช่วงนี้จิงใช้สีนี้บ่อยมากแต่ว่าเดี๋ยวเราลงอันนี้เสร็จเราจะลงเป็นบลัชชมพูคูลโทนอีกนิดนึงนะคะเพื่อให้ลุคมันดูสดใสมากขึ้นไม่ดูวอร์มเกินไปลุคนี้จิงต้องการความตะมุตะมินะคะฉะนั้นเราจะลงบลัชหน้าแก้มแล้วก็ให้สีมันดูชัดๆด้วยแล้วก็ลงพาดข้ามจมูกนะคะลงปลายจมูกด้วยแล้วก็ปลายคางเดี๋ยวบลัชอีกตัวจริงจะใช้อันนี้ของฟรีนะคะเป็นสี High Key Happiness จริงไม่ค่อยชอบแพคเกจจิ้งอันเนี้ยมันแบบเปิดยากแล้วก็ถ้ามีเล็บเนี่ยเสี่ยงเล็บหักมากนะเขาจะเป็นเนื้อแบบครีมนิดนึงนะคะจริงก็จะแต้มหน้าแก้มเล็กๆจริงๆในรูปที่จริงลงจริงไม่ได้เขียนว่าจริงใช้บลัชตัวนี้นะเพราะว่าในรูปนั้นจริงๆมันไม่ค่อยเห็นตัวบลัชคูลโทนขนาดนั้นแต่ว่าจริงๆก็มีแต้มอันนี้ไปนิดนึงเพราะว่าถ้าเราอยากให้เห็นสีบลัชชัดๆเราอาจจะต้องใช้บลัชที่มันดูมีความแบบ vibrant มีความ saturated ขึ้นมานิดนึงปลายจมูกแล้วก็คอนทัวร์หน้ากันเสร็จแล้วมาแต่งตานะคะพาเลตนี้จริงใช้คุ้มมากไม่ไหวแล้วทุกคนไปซื้อตามได้มันแบบดีมากอย่างแรกเดี๋ยวจริงจะใช้สีนี้นะคะปกติถ้าจริงผ่อนตามันก็จะไม่เห็นดอลลี่อายนะคะแต่พอจริงยิ้มอย่างนี้มันก็จะมีดอลลี่อายให้เห็นซึ่งเราอยากให้ดอลลี่อายเราดูชัดขึ้นเราก็เลยจะตามเส้นที่มันเป็นธรรมชาติของเราไว้ก็คือต้องหลีตาเบาๆจิ้มแล้วก็ค่อยๆเบลนด์ออกตอนนี้เรายังไม่ได้ลงอายแชโดว์อะไรมันอาจจะดูไม่เป็นธรรมชาติแต่ว่าเดี๋ยวพอลงอายแชโดว์ปุ๊บมันก็จะดูกลืนไปด้วยกันนะคะไม่โปะนี่นะคะมันจะดูชัดแบบนี้แต่เราจะไม่ได้ออกข้างนอกสภาพนี้นะทุกคนเสร็จแล้วจึงจะใช้สีนี้ผสมกับสีชมพูอันนี้นะคะก่อนจะลงอายแชโดว์อย่าลืมลบคราบรองพื้นที่เปลือกตาด้วยนะคะไม่งั้นเดี๋ยวมันไม่สมูทไม่สวยแล้วก็ระบายทั่วๆเปลือกตาเลยระบายข้างล่างด้วยเวลาที่เราระบายข้างล่างเนี่ยเราระบายไปถึงเส้นดอลลี่อายเราได้เลยนะคะมันจะได้ช่วยเบลนด์ออกนี่นะคะเป็นเบสสีเบาๆนี้แล้วเราจะใช้สีชมพูอันนี้เติมความชมพูไปหน่อยด้วยการระบาย outer V จากนั้นจะใช้สีไฮไลท์ที่มันเป็นแมตต์อันนี้ก่อนนะคะเราจะสร้างดิเมนชันให้ดอลลี่อายเรานี่นะคะมันจะดูสว่างขึ้นจากนั้นจะใช้ชิมเมอร์อันนี้ลงบริเวณตรงกลางนะคะแล้วก็หัวตานิดนึงประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวเราจะดัดขนตาก็เริ่มจากโคนก่อนนะคะให้มันยกโคนหน่อยแล้วก็ค่อยๆโค้งทั้งเส้นไปจากนั้นจะเขียนอายไลเนอร์ดินสอนะคะอันนี้จริงจะใช้เป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะแล้วก็เวลาเขียนเนี่ยจริงจะเขียนเติมแค่หางอายไลเนอร์แต่ว่าเราจะถมโคนขนตานิดนึงด้วยประมาณนี้แล้วจริงจะเขียนให้เส้นหนาขึ้นนิดนึงแล้วก็จะวาดเส้นข้างล่างแบบเบามือมากๆนะคะอะไรแบบนี้เลยจากนั้นจะปัดมาสคาร่านะคะวันนี้จะใช้มาสคาร่าสีดำจริงๆรุ่นนี้เขาเลิกขายที่เกาหลีแล้วนะคะคือเขาเปลี่ยนแพคเกจจิ้งเปลี่ยนใดๆใหม่แล้วแต่ว่าที่ไทยเหมือนจะยังมีอยู่จริงๆขนตาธรรมชาติจริงมันค่อนข้างจะจับช่อเองนะคะแต่ว่า
จริงก็ยังใช้แหนบช่วยจัดการให้มันดูเป็นระเบียบมากขึ้นเสร็จแล้วเราก็จะปัดขนตาล่างเลยเสร็จแล้วจะทาลิปนะคะลิปจริงจะเน้นเป็นสีออกชมพูแดงๆหน่อยเสร็จแล้วก็จะทากลอสนะคะปิดท้ายด้วยการปัดไฮไลท์จริงจะใช้2สีนี้ผสมกันแล้วก็ใช้สีนี้ปัดข้างหน้าแก้มรู้สึกสวยขึ้นมาแล้วรู้สึกเป็นผู้เป็นคนมากแล้วแต่ทุกคนการจะเป็นคนสวยที่สมบูรณ์แบบนั้นเราต้องกบหัวล้านด้วยคือจริงๆไม่จำเป็นว่าจะต้องแบบหัวล้านเลยนะคือจริงเป็นคนที่มีขวัญตรงนี้มันก็เลยต้องแสกตรงนี้ใช่ไหมเวลาทำผมใดๆมันก็เลยจะทำให้ตรงเนี้ยดูไม่ค่อยเต็มจริงก็จะเต็มชุบไปแล้วก็แต้มไฟนะคะเดี๋ยวจริงจะทำผมให้ดูไปด้วยเลยนะคะอย่างแรกเราก็มัดผมระดับแกละแบบนี้นะคะนี่นะคะเรามัดอย่างนี้แล้วเราก็ดึงแบบให้มันเป็นรอบๆนะคะไม่ได้แบบแค่ด้านนี้ด้านเดียวเสร็จแล้วก็จะอย่างนี้ดึงน้องอีกชุบที่สำคัญคือเราจะต้องดึงตรงนี้นะคะมันจะได้ทำให้ปล้องมันแบบดูพองขึ้นแล้วก็รีพีทปามรวยโบมากทุกคนอันนี้คือจริงทำเป็น alternative เป็นอีกแบบให้ดูนะคะเพราะว่าในรูปที่จริงทำอันนั้นนะจริงใช้เป็นเส้นเล็กมากๆมันก็จะได้ฟิลตะมุงตะมิงแล้วก็จริงใช้เป็นโบสีขาวแต่ว่าอันนี้เนี่ยจริงใช้เป็นโบสีดำแล้วก็ความกว้างของริบบิ้นอันนี้คือแบบ 2.5 เซนมันก็จะเป็นฟีลลิ่งแบบนี้นะคะดูมีความเล่นใหญ่แต่ว่าจริงก็ผูกแบบไม่ได้ต้องเป๊ะทุกอันขนาดนั้นมันก็จะได้ฟีลลิ่งประมาณนี้โอเคยังไงก็หวังว่าทุกคนจะชอบลุคนี้นะคะมันแต่งตามไม่ยากทำผมก็ไม่ยากแต่ว่าได้ฟูลลุคแบบถ่ายรูปขึ้นแล้วก็น่ารักมากๆนะคะยังไงทุกคนก็ไปลองดูกันได้ก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์คุยกันนะคะเราไว้เรามาเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย